ก็เป็นปีนี้นักเรียนป .6 ของเราก็จะจบอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เด็กก็รู้สึกสนใจการเรียนดีนะคะแล้วก็การสอบโอเน็ตก็ตั้งใจทำนะคะแล้วก็สอบถามดูแล้วก็ปรากฏว่าการสอบโอเน็ตเนี่ยเขาทำกันได้แต่ว่าผลยังไม่ออกมายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะเรื่องการเรียนเขาก็สนใจดีนะคะกิจกรรมต่างๆที่ทำก็ปฏิบัติได้ดีอะค่ะแล้วก็ผู้ปกครองก็ให้ความสำคัญกับนักเรียนได้ดีนะคะแล้วก็เรื่องต่างๆเรื่องการทำงานการส่งงานการทำรายงานก็รู้สึกว่าเขากระตือรือร้นดีค่ะการช่วยงานกิจกรรมพวกงานวิชาการงานกีฬางานต่างๆที่คุณครูมอบให้ก็ทำได้ดีนะคะเด็กป .6 ปีนี้ค่ะครูก็คิดว่าเขาคงจะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะการสอบก็หลายคนที่ไปสอบพรีโอเน็ตเป็นพรีสอบเข้าโรงเรียนต่างๆนะคะก็มีโรงเรียนสายน้ำผึ้งซึ่งอาจารย์ก็ให้ความเมตตานะครับมาดูแลสอนการสอบโอเน็ตให้นะคะมาสอนอยู่1 วันนะคะเพื่อเตรียมตัวสอบโอเน็ตแล้วก็ของโรงเรียนพระโขนงก็ให้ความเมตตาโดยการมอบลูกบอลจำนวน50 ลูกให้กับโรงเรียนเพื่อไว้ซ้อมกีฬานะคะซึ่งโรงเรียนพระโขนงก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากของโครงการของ King Power นะคะก็มอบให้โรงเรียนมา50 ลูกนะคะก็เป็นโรงเรียนที่ทางอาจารย์ตั้งใจจะมอบให้จริงๆคือโรงเรียนอื่นๆที่เป็นโรงเรียนเอกชนด้วยกันเนี่ยจะไม่มีโรงเรียนไหนได้เลยนะคะก็มีโรงเรียนเราได้มาแล้วก็อันนี้ก็ขอบคุณกับโรงเรียนพระโขนงไปแล้วนะได้เห็นความสำคัญของนักเรียนนะคะทางโรงเรียนพระโขนงก็บอกว่าอยากได้เด็กของเราไปเรียนที่นู่นแต่ก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าโรงเรียนพระโขนงเนี่ยครูอยากให้ไปแต่ว่าการเดินทางลำบากมากเลยเด็กจะไม่ค่อยมีรถเข้าไปนะคะนอกจากต้องโบกรถไปหรือว่าไปมอเตอร์ไซค์จ้างนะคะของสายน้ำผึ้งซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงล้วนก็บอกว่าให้เชียร์ไปโรงเรียนเขาหน่อยบอกว่าครูก็เชียร์นะอยากให้เด็กๆไปนะคะท่านผู้ปกครองที่มีเด็กผู้หญิงน่ะก็ควรจะไปเรียนที่นู่นเพราะเขาอบรมมารยาทได้ดีแล้วก็การเรียนก็ดีด้วยนะคะทางสายน้ำผึ้งแต่เขาติดที่ครูเคยสัมภาษณ์ผู้ปกครองแล้วเคยถามผู้ปกครองก็บอกว่าไปเรียนที่สายน้ำผึ้งเนี่ยการเดินทางลำบากนะคะก็บอกว่าไม่ลำบากหรอกมั้งถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้าไปเขาก็บอกว่าค่ารถไฟฟ้าแพงนะคะเขาก็กลัวบางคนก็กลัวบอกว่าห้างเยอะบอกว่าถ้าเด็กจะเที่ยวห้างอยู่ตรงไกลแค่ไหนเขาก็ไปได้นะคะเราก็คิดว่าเราถ้าผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่ลูกให้ดีพอสมควรนะคะกำหนดเวลากลับแล้วก็ถ้าไปไหนก็ให้แจ้งล่วงหน้านะคะอย่าให้ผิดเวลามากเพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กชายก็ตามเนี่ยถ้าผิดเวลามากๆผู้ปกครองก็เป็นห่วงนะคะครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในระเบียบวินัยนะคะไปไหนมาไหนก็ให้แจ้งกับผู้ปกครองทุกครั้งนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะอันนี้ครูก็อยากจะฝากกับนักเรียนกับผู้ปกครองด้วยนะคะให้ช่วยกันดูแลนะคะถ้าดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆไปเขาก็จะดีมากขึ้นนะคะมีหลายๆคนที่เป็นเด็กอยู่ที่นี่ก็เป็นเด็กดีแต่พอออกไปคบเพื่อนซึ่งก็มีหลายคนที่เกเรนะคะก็ได้คุยกับผู้ปกครองไปแล้วก็ว่าให้ช่วยกันดูแลนิดนึงนะคะนี่ก็ขอบคุณค่ะก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องพูดมากไปกว่านี้